สัญญาณเตือนว่าคุณกำลังเป็นความดันต่ำถ้าคุณมีอาการหน้ามืดเวลาเปลี่ยนท่าลุกเร็วตาลายมือเท้าเย็นอ่อนเพลียง่ายอาจเป็นสัญญาณความดันต่ำค่ะบางคนอาจจะมีอาการเวียนหัวบ่อยใจเต้นเร็วคลื่นไส้เป็นลมง่ายสาเหตุมาจากการดื่มน้ำน้อยพักผ่อนไม่พอขาดสารอาหารหรือว่ายาบางชนิดมาดูวิธีดูแลเบื้องต้นกันค่ะ 1. ดื่มน้ำไม่เพียงพอ 2. อย่าลุกเร็วเกินไปค่อยๆเปลี่ยนท่า 3. กินอาหารให้ครบมื้อ 4. ถ้าเป็นบ่อยแนะนำให้ปรึกษาแพทย์ค่ะเซฟคลิปนี้ไว้ลองสังเกตอาการตัวเองดูเลยค่ะ